วันหยุดใช่ไหมเดินเที่ยวนะคะนี่แม่กับแม่ดูที่มีมีเด็กอยากไปดูรถเมล์นะครับโอ้โหดูพี่ปุ้ยครับดูพี่ปุ้ยครับโอ้โหนี่คือพี่ปุ้ยครับตัวเราเดี๋ยวลูกเอาดูพี่ปุ้ยตัวเราเลยโอ้โหไปขึ้นบ้านเนี่ยครับเฮ้ยลงมา